เขากำลังจะทำแล้วฮะโอ้โหโอ้ชโอ้ชโอ้ว้าวโอ้ nice แล้วเขาก็ปั่นเข้าไปอย่างนี้เลยทุกคนโอ้ประเทศไทยต้องมีแล้วแหละโอเค mix ice ใส่น้ำแข็งลงไปเขาใส่น้ำแข็งลงไปแล้วก็เช็ดยังไงต่อฮะเสียบหลอดกับช้อนโอ้โอ้ nice โอเค hi how much watermelon 10 ringgit one okay 1 2 3 from Thailand สวัสดีครับโอ้โหทุกคนเขาเจาะไปเลยอ่ะน่ะโอ้เป็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวนะทำไมใช้2ลูกอ่ะโอ้โหโอเคคือเขาแกะเอาไอ้นั้นเจาะลงไปเลยนะโอ้3 2 1บิสมิลลาห์ทุกคนถ้าเขาว้าวปั่นอย่างนี้เลยอ่ะโอ้ amazing Yeah, black, original. Very nice, very sweet. the signature of Malacca Malacca, only Malacca. only Malacca โอ้โห Watermelon. Only Malacca. okay From Thailand. yeah from Thailand Oh, สวัสดีครับ สวัสดีครับเขาใส่น้ำแข็งลงไปนะเมื่อกี้นะ Then your drink, whatever. โอเค Come. Wow. อ๋อ Come. 10 ringgit Yes. Okay. Thank you. Drink. Later pay. เลตันเพย์โอเคทุกคนนี่คือแตงโมปั่นที่ปั่นทั้งลูกเลยนะ แล้วคือใส่น้ำแข็งลงไปแล้วก็ไปบุบคือแบบโอ้โหต้องลองชิมแล้วนี่แตงโมทุกคนแตงโมเขาฉ่ำมากคือมันจะอร่อยขนาดไหนเรามาดูกัน3 2 1บิสมิลลาห์ครับรสชาติมันเป็นแบบแตงโมปั่นเลยแล้วก็ใส่น้ำแข็งไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้ใส่น้ำเชื่อมอะไรเลยคือน้ำแข็งเป็นก้อนอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ปั่นน้ำแข็งเขาปั่นแค่แตงโมโอ้มัน Amazing มากเลยทุกคนคือเขาแค่เอาแตงโมมาปั่นแล้วก็ขายแล้วคนลูกค้าเขาเต็มร้านเลยนะก็คือแบบแค่นี้ก็ขายได้แล้วแต่มันอร่อยนะมันสดชื่นมากโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ